วันนี้เราอยู่กันในคลิปบิ๊กบอยและเจ้าสล็อตวันนี้มีแขกรับเชิญอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเสือขาวค่ะเรื่องจะเป็นยังไงไปดูกันเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4 คนลาไปก่อนนะคะ